สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะมาเล่าแล้วก็ตอบคำถามไปในคราวเดียวกันนะครับว่ามีน้องๆหรือ FC เนี่ยในช่อง Tech Adopt เองเนี่ยมักจะถามแล้วก็มักจะขอบคุณนะครับพี่รักนะครับว่าอันที่หนึ่งเลยพี่รักทำงานอะไรกันแน่หรือมีความรู้เชี่ยวชาญด้านไหนกันแน่นะครับหรือถ้าบอกไม่ได้ก็มีที่มาที่ไปเป็นยังไงถนัดอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ หรืออาจจะอยากรู้ว่าพื้นเพหรือว่าที่มาที่ไปก่อนที่จะมาทำช่อง Tech Adopt หรือมาทำงานด้านนี้มันเป็นยังไงก็อยากจะมีโอกาสเล่าให้พวกเราฟังนะครับก็เพื่อประโยชน์ของหลายๆคนรวมทั้งน้องๆทั้งมือใหม่และบางคนนะครับก็พี่รักเองเนี่ยเป็นคนสายไอทีนะครับเรียนจบด้านคอมพิวเตอร์ไซน์มานะเรียนจบด้านคอมพิวเตอร์ไซน์มานะครับเริ่มแรกก็ทำงานด้านโปรแกรมเมอร์ไม่น่าจะเกิน2 ปีแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น IT Support นะครับก็จะดูด้านแต่ก่อนเนี่ยดูในส่วนของ Microsoft นะครับ Windows Server ต่างๆ Database SQL Server นะครับ System Infrastructure ของ Microsoft นะครับส่วนเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้แตะในยุคแรกๆนะครับแต่พอถึงจุดหนึ่งนะครับมีความตั้งใจนะที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือพัฒนาตนให้เก่งขึ้นนะครับมีช่วงหนึ่งก็อยากทำงานขายแต่ว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงแรกๆที่เราไม่ได้มีประสบการณ์อะไรนะครับจนกระทั่งเราขยับไปอยู่ที่บริษัทที่เขาเป็น System Integrator หรือ SI นั่นแหละนะครับในตำแหน่งที่เรียกว่า System Engineer พี่ต้องบอกเลยว่าพี่ต้องขอบคุณตำแหน่ง System Engineer มากเพราะว่าคำว่า System Engineer เนี่ยในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้อินไซต์หรือลงรายละเอียดลึกซึ้งอะไรกับตำแหน่งนี้นะแต่ไปนั่งดูความหมายของมันเนี่ยแล้วก็เอาใจตัวเองไปผูกกับความหมายนั้นก็คือถ้าคุณเป็น System Engineer สิ่งที่คุณต้องทำให้ได้ก็คือหนึ่งเข้าใจระบบพอคุณเห็นระบบใดๆก็ตามคุณต้องเข้าใจถ้าคุณไม่เข้าใจคุณก็ต้องมีวิธีการแกะดูว่าระบบเนี้ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างโดยที่เรามีพื้นฐานเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์มาอยู่แล้วคอมพิวเตอร์ไซน์ใช่ไหมเราเรียนคอมพิวเตอร์ไซน์เราเรียน operating system เราเรียน network เราเรียน data structure มาอยู่แล้วเราจะมีความเข้าใจง่ายกว่าคนอื่นและรวมทั้งประสบการณ์ที่เราเคยไปอบรมมาแล้วก็ทำงานจริงมาก่อนหน้านั้นแม้ยังไม่ลึกนะครับแต่ถ้าเกี่ยวกับ Microsoft Solution นะครับสมัยก่อนก็มี Linux นะ Linux ก็เป็นแต่ไม่ได้โฟกัส Linux เพราะตลาด Linux สำหรับเอกชนเนี่ยมัน opportunity ในการที่ไปทำงานมันน้อยนะครับเลยเอา Linux ไว้เป็นรองเลยมุ่งที่ Microsoft นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาทำ Microsoft ก็จะเข้าใจเรื่อง Design Active Directory Infrastructure นะครับดีไซน์ทั้ง AD มันดีไซน์ได้อย่างลึกซึ้งหลากหลายในแง่ขององค์กรที่มี Head Office มีคน500คน300คน200คนมี Branch มีไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับมีเว็บเซิร์ฟเวอร์มี Database ถ้าจะ integrate กันโดยใช้ security ของ Active Directory ทำยังไงไอ้พวกนี้มันมีเรื่องลึกซึ้งเยอะแยะมากมาย Group Policy เราทำยังไงต่างๆแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวทำมาหากินได้ทั้งชาติพี่ก็ทุ่มเทมุ่งมั่นด้านนี้แล้วก็คอร์สที่เกี่ยวกับ Windows Server หรือ Active Directory หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ Microsoft พี่เรียนมาหมดแล้วนะครับเคยไปสอบเซอร์มาแล้วนะครับจนกระทั่งรู้ว่าสอบเซอร์เนี่ยพี่เองอะไปสอบจนครบเวลาก็ยังสอบไม่ผ่านจนกระทั่งมีคนสอบแค่10 นาทีผ่านคะแนนเต็มอย่างเงี้ยนะครับก็เกิดอึ้งเหมือนกันก็ได้รู้มีประสบการณ์ไงอ่ะเราได้พัฒนาตัวเองดังนั้นใครมีเซอร์เยอะๆแต่ดันไม่มีความรู้ก็ไม่เห็นจะแปลกนะครับแต่คนที่มีความรู้เยอะๆอาจจะมีเซอร์ไม่มีเซอร์ก็อาจจะไม่แปลกนะครับเพราะบ้านเราบางทีให้ค่าอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้องแต่พอการเวลาผ่านไปมันก็ถูกตบๆเลยว่าอันนี้นะเซอร์เยอะแต่เขาไม่รู้จริงไงเขาก็ประจานตัวเองเช่นเดียวกันนะครับคนที่ทำงานด้านไอทีเนี่ยก็จะรู้ว่าคนไหนเก่งไม่เก่งต่อให้มีเซอร์เป็นเอามาแปะผนังทั้งผนังได้นะก็ไม่มีความหมายถ้าไม่เก่งจริงนะครับ System Engineer เนี่ยก็จะออกแบบระบบต่างๆได้ค่อยๆขยายสกิลพี่รักก็ค่อยๆขยายสกิลจาก Microsoft มาเป็นเซิร์ฟเวอร์มาเป็นเซิร์ฟเวอร์
สมัยก่อนเซิร์ฟเวอร์ที่ดังๆก็ HPE IBM นะครับใช่ไหมพวกโปรแอนทั้งหลายใช่ไหมครับพวกเนี้ยนะครับ IBM Server พวกเราทันใช่ไหมหลายๆคนทันเนี่ยนะครับปัจจุบันก็เป็น Lenovo ใช่ไหมครับพวกเนี้ยนะครับเราก็จับเซิร์ฟเวอร์สักยี่ห้อหนึ่งที่ทำตอนนั้นก็ดีไซน์เซิร์ฟเวอร์คอนฟิกเซิร์ฟเวอร์เป็นคอนฟิกเซิร์ฟเวอร์ได้และ troubleshooting งานที่ทำบ่อยๆมากๆก็เป็นงาน troubleshooting คืออะไร troubleshooting คือเราเป็นบริษัทด้านเซอร์วิสไงพี่ก็ไปเจอหน้างานหรือโจทย์สมัยก่อนเนี่ยระบบไม่มี virtualization ระบบเป็น on prem ก็คือเซิร์ฟเวอร์เป็น physical นี่แหละนะครับอธิบายให้เลิศหรูเนาะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันยังมีเรื่อง network เรื่อง firewall เรื่องอะไรพักไว้เราไม่ต้องเก่งทุกเรื่องก็ได้แต่เราต้องเก่งและเข้าใจในส่วนที่มัน interface กันกับ network หรือ firewall หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับยุคนั้นก็เป็นยุคที่ต้องดีไซน์ทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์คำว่าดีไซน์ก็คือเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเครื่องจะเอาไปรันงานอะไรไปรันงาน database server จะไปรันงานไฟล์แชร์จะเป็นรันงาน SharePoint จะไปรันงานเป็นแอนตี้ไวรัสสมัยก่อนเป็น Physical รันงานเป็นแอนตี้ไวรัสเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับเป็นไฟล์แชร์เป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์ดีไซน์ยังไงเนี่ยสำคัญนะครับแล้วจะถามใครล่ะพี่ลักษ์ก็ต้องหา reference best practice ของ Microsoft หรือ best practice ของเรื่องเกี่ยวกับ database หรือ best practice เกี่ยวกับระบบเมลอะไรพวกนี้ก็ต้องอ่านเยอะเรียนเยอะทำ lab เยอะทำ lab เหมือนทำ Tech Adopt ตอนนี้เลยอารมณ์ความรู้สึกแบบเดียวกันนั่นแหละและในที่สุดเราก็โทษทีนะ เราก็มีความกล้ากลัวในช่วงแรกเพราะเรื่องพวกนี้มันไม่มีผิดมีถูกใครจะบอกว่าผิดและถูกยังไงก็แล้วแต่ต่อให้คุณทำแบบ best practice มันก็ไม่ถูกเพราะคำว่าถูกมันหมายถึงมันไม่ได้แมทกับสถานการณ์มันจะต้องแมทกับสถานการณ์นั้นๆดีที่สุดไม่ได้หมายความว่าขายได้ดีที่สุดไม่ได้หมายความว่าลูกค้าจะเลือกแต่ต้องเหมาะสมต้องตรงโจทย์ต้องตอบคำถามเขาได้ดังนั้นเนี่ยงานที่ได้รับหลังๆมานอกจากดีไซน์แล้วโดยมากมันไม่ได้ง่ายแบบมีระบบใหม่ดีไซน์เป็นระบบใหม่แต่เราดันได้ความรู้และพัฒนาตัวเองจากการที่เราได้เจอสถานการณ์อย่างเช่นลูกค้ารายนี้หรือองค์กรนี้ที่เราไปบริการเขามีระบบแบบนี้อยู่เขาเจอปัญหานะครับเขาเจอปัญหาด้านประสิทธิภาพเขาเจอปัญหาด้านระบบมันถูกออกแบบไม่ดีจะทำยังไงพี่เองก็เข้าไปคลุกคลีเก็บข้อมูลเราจะต้องเก็บข้อมูลอย่างแม่นยำถี่ถ้วนเพื่อที่จะเอามาวิเคราะห์วินิจฉัยและต้องมีคำถามที่เราจะต้องฉลาดขึ้นในการที่จะถามเข้าใจใช่ไหมครับเพื่อที่จะให้เราได้ข้อมูลมาออกแบบระบบแล้วก็เช็คในแง่ของฮาร์ดแวร์ในเรื่อง compatibility งานด้านระบบการออกแบบระบบและการที่จะไป deliver การ implement เนี่ยยากสุดก็คือเรื่องการทำ compatibility เข้าใจไหมแล้วก็เรื่อง how to ว่าจะต้องทำอย่างไรให้มันได้ผลลัพธ์แบบนั้นกระทบกับ user ให้น้อยที่สุดใช่ไหมครับนั่นแหละพอทำบ่อยๆเข้านะครับที่กรุงเทพเนี่ยหรือที่ปริมณฑลในเมืองพี่รักอยู่กรุงเทพมาก่อนข้อดีมันก็คือมันได้เจอเกณฑ์โจทย์มันเจอเคสเจอโจทย์เจอซีเรียลเยอะแก้ไขปัญหานะครับแบบเดียวกันเนี่ยมันซ้ำบ่อยและทำให้เราเก่งขึ้นในการที่เราจะมีโอกาสได้มาสมมติโซลูชันที่1เราดีไซน์ไปเคยดีลิเวอร์ไปแล้วพอเจอเคสแบบนี้อีกแน่นอนสถานการณ์ไม่ได้เหมือนกัน 100% แต่มันทำให้เรามีความคมมีความเก่งมากขึ้นในการที่จะทำให้การออกแบบครั้งต่อไปมันดีขึ้นประหยัดเวลาขึ้นนั่นคือสิ่งที่พี่รักทำนะครับจนกระทั่งบางกรณี troubleshooting คือปัญหามันเกิดขึ้นก่อนที่ต้องไปดีไซน์อะไรใหม่ต้อง troubleshooting ก็พอเข้าไปฟังมีคำถามที่ถูกต้อง investigate ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างไรใช่ไหมอย่างไรจะแม่นที่สุดและตรงใจและแก้ปัญหาได้สุดก็จากประสบการณ์เราเนี่ยแหละและวิธีการเซิร์ชว่าอาการแบบนี้แก้ไขปัญหาและยังต้องไปกรองว่าเมื่อคุณเจอแนวทางที่คนอื่นโพสต์ไว้เพียบเลยไม่มีสูตรสำเร็จสักอย่างเลยว่านะคุณต้องไปทำอย่างนี้เป๊ะ 100% อาจจะมีบ้างในบางกรณีนะครับอันนั้นง่ายๆถ้าเราเจอได้คนอื่นก็เจอได้นะครับแต่มันดันเจอไม่ได้มันมีแต่คนเซิร์ชว่ามีปัญหานี้พวกเราคงเคยเจอแต่สุดท้าย
ไม่สามารถที่จะสรุปว่าปัญหาที่มันเกิดนี้แก้อย่างไรกันแน่มันยังต้องอาศัยประสบการณ์ของเราบวกกับวิธีการเซิร์ชให้ได้เห็นและสังเคราะห์ว่ามันต้องไปงั้นไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณจะแก้ปัญหาและสร้างปัญหาไปเรื่อยๆเนี่ยเข้าใจไหมเพราะคุณไม่แน่ใจวิธีนะครับดังนั้นพี่ก็มีหน้าที่ในการที่จะสังเคราะห์แนวทางแล้วก็สรุปแล้วก็ต้องคอนเฟิร์มว่าอันนี้ไม่เกิดปัญหาต่อเนื่องอย่างแน่นอนนั่นแหละนะครับแต่มันใช้เวลากว่าที่เราจะได้พัฒนาไปถึงขั้นที่เก่งแต่แน่นอนว่าคนที่เป็นประสบการณ์ System Engineer ที่ไม่ไปขูดพักรักจำใครมาคุณจะมีประสบการณ์ที่จะคอนเฟิร์มเรื่องพวกนี้ได้ไม่เกิดความเสียหายรวมทั้งวิธีการ protected ว่าทำยังไงถ้าเกิด worst case ใช่ไหมครับคุณต้องทำไงเป็นต้นนะครับก็ทำบ่อยๆเข้าทำบ่อยๆเข้านะครับพี่รักก็มีโอกาสได้ไปเจอลูกค้าเยอะแยะมากมายและแทนที่จะเป็นเอนจิเนียร์ที่ไปนั่งฟังหรือ observe ก็กลายเป็นคนดีไซน์ presentation ไปเก็บข้อมูลดีไซน์ระบบ solution เป็นคนกลายเป็นคนดีไซน์ solution และเป็นคนทำ presentation ก็ใช้ PowerPoint นี่แหละก็เป็นคนทำ presentation เป็นคนเรียบเรียงหัวข้อที่จะคุยตั้งแต่ต้นจนจบว่าจะคุยด้วยอะไรหัวข้อต้องมีอะไรต้องสร้าง participate ยังไงต้องให้เขาเองเนี่ยมีคำถามยังไงและต้องรู้ว่า pain point ของลูกค้าคืออะไรไม่งั้นคุณจะพรีเซนต์เฉพาะสิ่งที่คุณต้องการพูดแต่คุณไม่ได้พรีเซนต์โดยสอดคล้องกับปัญหาที่มันเกิดและตอบปัญหาของคนที่เขาเจอปัญหาไปในคราวเดียวกันและคุณจะต้องฉลาดพอที่จะรู้ความกังวลใจที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละพี่ทำนะครับแล้วก็ได้ถูกพัฒนามาเรื่อยๆก็หล่อหลอมเรานั่นแหละที่พี่รักทำหล่อหลอมเราให้กลายเป็นคนที่พอเจอโจทย์อย่างนี้เราก็จะมีวิธีการปฏิบัติงานของเราโดยอัตโนมัตินะครับถามว่าอธิบายอากับกริยาหรือพฤติกรรมของเราได้ไหมได้นะครับได้แต่บอกเลยว่ามันมีมูลค่าเรื่องพวกนี้มันมีมูลค่าแต่พี่รักก็เปิดเผยหรือเล่าให้พวกเราฟังอยู่แล้วในช่อง Tech Adopt แนวคิดแนวทางในการปฏิบัติตัวหรือทำงานพี่รักก็บอกอยู่แล้วนะครับจนกระทั่งพี่รักได้พัฒนามาเรื่อยๆมีโอกาสได้เป็นสปิเกอร์มีโอกาสได้เป็นอินสตรัคเตอร์มีโอกาสได้ไปคุยต่อหน้าคนจำนวนเยอะเหมือนกันในฐานะที่เราเป็นคนไอทีอบรมบ้างนะครับหรือคุยกับลูกค้าลึกๆบ้างหรือไปอยู่หน้าห้องสัมมนาแล้วเป็นคนพูดหัวข้อต่างๆบ้างนะครับให้คนเขาฟังและเขาอินกับเราแล้วก็เขาเข้าใจนะครับเราก็ต้องพัฒนาหรือเพื่อความชัวร์ในการที่จะคอนเฟิร์มเรื่องใดๆเราก็ต้องมีความรู้จริงก็ทำแลบเยอะมากเลยอ่านหนังสือก็เยอะนะครับหนังสือเกี่ยวกับด้านไอทีเนี่ยที่เราสงสัยก็เยอะค้นคว้าก็เยอะนะครับมันไม่มีอะไรที่เราจะเก่งขึ้นได้โดยไม่ลงทุนนะมันก็ต้องลงทุนนะครับแล้วเราจะพึ่งพาคนอื่นได้ตลอดไหมก็ไม่ได้เราต้องพึ่งพาตัวเองโดยการที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรถ้าไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและอยากจะพัฒนาตัวเองอะไรอาจจะลำบากแล้วนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยพี่รักเองก็เริ่มพัฒนาตัวเองมานะครับโดยมีมาเซตอย่างหนึ่งคือถ้าเราจะพัฒนาตัวเองได้เนี่ยเราต้องหาโอกาสให้ตัวเองนะหรือไม่เราก็ต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองใช้คำว่าสร้างโอกาสให้ตัวเองนะครับบางทีเราไม่จำเป็นต้องเป็นเซลล์โดยตำแหน่งเซลล์แต่เราไปช่วยบริษัทขายเลยนะครับเชื่อว่าถ้าเราจะมีคุณค่ากับองค์กรเราก็คือเราช่วยองค์กรเราทำอาหารกินกันนะครับองค์กรเราจะได้มียอดขายเยอะกำไรเยอะยอดขายเยอะกำไรเยอะก็มาเลี้ยงพวกเรานะครับโอเคเราอาจจะยังไม่ได้ประโยชน์โดยตรงอย่างเช่นเป็นเซลล์หรือได้ค่าคอมมิชชั่นอันนั้นเราไม่ได้คิดมุมนั้นเราคิดมุมมองพัฒนาตัวเองจนกระทั่งพี่รักเองเนี่ยพัฒนามาสู่เป็นการเป็นเซลล์ไงพอเราเป็นเซลล์เองเนี่ยมันก็อีกบริบทหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้แน่นอนว่าการเป็นเซลล์ไม่ได้หมายถึงพูดเก่งไม่ใช่การพูดเก่งไม่ใช่การพูดเยอะเซลล์ที่ดีและเก่งไม่ใช่เซลล์ที่พูดเยอะพูดเก่งหรือรับปากไปเรื่อยได้ครับลูกค้าได้ครับคุณลูกค้าอยากจะได้อะไรผมแบบมีอะไรโทรหาผมไม่ใช่การพูดแบบนี้แต่มันต้องทำให้ได้แล้วก็มีความน่าเชื่อถือเขาจะเชื่อถือเราบนพื้นฐานอะไรล่ะก็บนความรู้บนการที่เรารับปากแล้วทำได้นั่นแหละนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเรื่อง trust เรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยมันสำคัญไงนะครับจนกระทั่งมาทำงานขายนะครับมาทำงานขาย
ก็เอาทักษะเอนจิเนียร์มาใช้นั่นแหละทักษะการเป็น System Engineer ทักษะการที่เราไปเจอคนที่เราหล่อหลอมตัวเองมาอย่างยาวนานไงที่เคยไปพรีเซนต์ที่เคยตอบคำถามที่เคย handle question นะครับที่เคยว่าเราเคยเจอผู้บริหารของลูกค้าที่นั่นที่โน่นที่นี่เราเจอ Manager เราเจอ CEO เราเจอ CEO แรกๆที่เราเคยขาสั่นเราไม่สั่นแล้วนะครับเราไม่ได้มีความประมาทแล้วมันพัฒนาเราเองมาไงพอมาเป็นตรงนี้แรกๆมันอาจจะใช่แต่เพราะว่าเราไม่เคย handle หรือทำบทบาทตรงนี้และในที่สุดมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเราก็พัฒนาตัวเองมาสู่ตรงนี้นะครับดังนั้นในงานไอทีมันเป็นงานที่สนุกต่อให้ยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรต่างๆที่เปลี่ยนแปลงมาตลอดแต่ถ้าจับไต่มันได้ถ้าจับไต่การเปลี่ยนแปลงกับทักษะที่เราจะพัฒนาตัวเองได้พี่คิดส่วนตัวนะว่าเรายังยึดอาชีพด้านไอทีตรงนี้ได้อีกยาวนานถ้าเรายังเป็นคนมีความรู้และยังพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังมีหน้าที่การงานที่น่าสนใจอย่างเช่นการเป็นพรีเซลใช่ไหมครับช่วยพรีเซนต์เพื่อที่จะขายโซลูชันหรือกลายเป็นเซลส์หรือกลายเป็น AE Account Executive หรือเป็น Account Manager Product Manager ต่างๆเยอะแยะมากมายยังมีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะหรือแม้กระทั่งเป็นเซลส์เป็นเซลล์เต็มตัวเป็นเซลส์แมเนเจอร์ใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งเก่งมากๆไปทำธุรกิจไปทำบริษัทนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแหละซึ่งก็อาจจะไกลแต่ว่าใครที่มีความสามารถไม่ใช่ว่าไปไม่ได้ก็ไปได้นะครับแต่พอขึ้นไปอยู่ตรงนั้นนะครับก็คงจะต้องเตรียมความรู้ความสามารถรวมทั้งมันไม่ใช่แค่เรื่องไอทีแล้วมันเป็นเรื่องคนเรื่องเงินเรื่องอะไรหลายๆอย่างแล้วกันนะครับที่จะต้องรับผิดชอบถ้าใครเก่งก็จะขึ้นไปได้นะครับถึงจุดๆหนึ่งก็คงทำได้แต่ในวันนี้เราคงไม่ได้มาพูดถึงเรื่องตรงนั้นแต่พูดถึงแค่ว่าที่มาที่ไปล่ะนะครับของพี่ลักษณ์เป็นยังไงดังนั้นเนี่ยกับการที่เราจะมานั่งอธิบายระบบอะไรก็ตามหรือความรู้ด้านอะไรก็ตามแม้อย่าง Tech Adopt ทำเชิงเทคนิคด้วยซ้ำนะและอธิบายเชิงเทคนิคนะครับแต่เนื้อกว่าตรงนั้นเนี่ยทักษะที่พี่ลักษณ์เองจะต้องมีและบอกพวกเราต้องให้ความสำคัญก็คือทักษะด้านการสื่อสารด้านการฝึกพูดในยุคนี้ใครก็ตามพูดไม่เป็นจะอ้าปากทีนะครับคิด3วันยังไม่ได้พูดเลยอันนี้ถือว่าเราเอานะครับทักษะนี้เราต้องพัฒนานะเราต้องเป็นคนฝึกพูดเรียบเรียงความคิดคำพูดนะครับอย่างที่พี่ลักษณ์มานั่งคุยเนี่ยก็ไม่ได้คิดสคริปต์มาก่อนหรอกนะแต่คิดหัวข้อว่าน่าจะพูดอะไรนะครับแต่ไม่ได้ถึงขั้นที่จะพูดไปเรื่อยนะครับแต่ก็จะมีท็อปิกแบบนี้นะครับพอเราทำบ่อยๆนะครับมันก็เหมือนเราทำสไลด์ presentation อ่ะเราจะรู้ว่าเราจะต้องคุยหัวข้ออะไรใช่ไหมครับเราก็จะเคาะไปสัก6 bullet เพื่อเป็น subject หลักๆที่เราจะคุยนะครับตั้งแต่ต้นจนกระทั่งสรุปใช่ไหมครับแบบเดียวกันเลยเช่นเดียวกันกับการพูดแบบปุบปับนะครับเคยเรียนในมหาวิทยาลัยมาใช่ไหมพี่แล้วก็เคยเรียนพูดแบบปุบปับนะครับการพูดศาสตร์การพูดการสื่อสารต่างๆนะไม่ได้เพอร์เฟกต์แล้วครับแต่ว่าเราผ่านมาเราก็คุ้นชินเราไม่ดีตอนนี้เราก็พัฒนาขึ้นเหมือนกับอัดคลิปทำ YouTube เนี่ยนะครับอัดเป็น100 รอบ100 รอบเบอร์ไปอัดสัก10 รอบยังไม่ได้อัปโหลดเลยอย่างเงี้ยมีอัดทิ้งเสียเวลาไปชั่วโมงก็ทิ้งไปเพราะอะไรเรามัวแต่กังวลไงเรามัวแต่แบบห่วงความสมบูรณ์แบบไงท้ายที่สุดพี่ก็บอกว่าไม่เอาก็ได้ความสมบูรณ์แบบกูขอแบบทำงี้แล้วกันกูขอแบบขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับแต่ก่อนนะครับพออัดไปมีเสียงเคาะแคกสักหน่อยนึงสต็อปวิดีโอแล้วสุดท้ายก็ไม่แน่ดังนั้นอย่างคลิปนี้ที่อัดเองนี่ก็อัดเลยอาจจะมีเสียงไอนั่นโน่นนี่บ้างก็ไม่ว่ากันนะครับเผื่อทำงานอยู่มีเสียงโทรศัพท์เข้ามาอีกนะนั่นแหละครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับที่มาเล่าก็เพื่อว่าพวกเราทุกคนมันสามารถพัฒนาตัวเองได้แต่ก่อนที่จะพัฒนาตัวเองได้มันต้องรู้จักตนก่อนนะรู้จักความต้องการของตัวเองนะครับเราทำด้านไหนเรามีทักษะอันไหนดีขอให้ส่งเสริมตัวเองมันเป็นจุดแข็งนะครับแล้วก็พัฒนาตรงจุดแข็งจุดอ่อนนะครับเราก็ค่อยไปดูว่ามันจำเป็นที่จะต้องพัฒนาหรือเปล่าแต่ถ้าจุดอ่อนที่ตัวเองมีนั้นมันเป็นจุดสำคัญที่จะต้องพัฒนาตัวเองให้มันเป็นในเวที่ดีขึ้นเราก็ต้องให้ความสำคัญกับมันอย่างเช่นการทักษะการพูดทักษะการสื่อสารเข้าใจใช่ไหมครับสำคัญนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสวัสดีครับ